สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปเยี่ยมชมหาดยะมุยกันนะคะทุกคนนี่ก็คือทางเข้าหาดยะมุยนะคะทุกคนนี่บรรยากาศก็สวยงามแบบนี้เลยหาดยะมุยนะคะตั้งอยู่ที่ราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคนนี่นะคะบรรยากาศก็สวยงามค่ะตอนนี้เป็นช่วงของพระอาทิตย์กำลังจะตกด้วยนะคะทุกคนทุกคนขับรถกันมาดีๆนะคะเพราะว่ารถเยอะมากค่ะทุกคนแล้วก็เป็นทางคดเคี้ยวด้วยนะคะ